รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรักและชื่นชอบในการทำอาหารนะครับแต่ว่าไม่มีพื้นฐานไม่เป็นไรครับเพราะนี่คือบทเรียนที่จะทำให้คุณเข้าใจถึงพื้นฐานและก็วิธีการทำอาหารที่บ้านอย่างง่ายๆครับกับ My Cooking School 101 ครับและสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับจะเป็นเมนูพื้นฐานง่ายๆที่เราสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้เป็นของหวานก็ได้หรือบางครั้งก็สามารถดัดแปลงมาปรุงเป็นเมนูในรูปแบบอาหารคาวก็ได้เช่นกันนะครับในวันนี้เราจะทำแพนเค้กและวอฟเฟิลครับเมนูแรกนะครับเราจะเริ่มต้นจากแพนเค้กก่อนเลยเวลาพูดถึงแพนเค้กเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอาหารที่มีอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมแต่ที่เราจะทำในวันนี้เป็นแพนเค้กแบบสไตล์อเมริกันครับคนอเมริกานะครับจะชอบทานแพนเค้กเป็นอาหารเช้าส่วนคนยุโรปก็จะรับประทานเป็นของหวานนะครับแพนเค้กสูตรนี้ไม่ยากครับและส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นของที่เรามีติดครัวกันอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาตวงและก็ร่อนส่วนประกอบของแห้งกันก่อนนะครับผลเอาที่ร่อนเนี่ยนะครับเอาไว้ในชามผสมเลยแล้วก็แทนน้ำหนักออกให้เป็นศูนย์นะครับแป้งอเนกประสงค์เราใช้225 กรัมครับผมก็ตวงแล้วใส่ลงไปเลยนะครับส่วนประกอบต่อมาคือผงฟูครับผงฟูเราใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะนะครับจะใช้เยอะนิดหนึ่งครับนะฮะเกลือครับผมเกลือเราใช้ไม่เยอะนะครับเราใช้ประมาณครึ่งช้อนชาครับแล้วก็ล่อนทุกอย่างลงไปในชามผสมครับสำหรับในการทำแพนเค้กนะครับส่วนประกอบที่ให้ความหวานที่เราจะใช้ก็คือน้ำตาลทรายนะครับเราจะใช้ทั้งหมด30 กรัมครับใส่ลงไปผสมกับแป้งที่เราร่อนไว้ได้เลยครับก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของแห้งทั้งหมดนะครับผมก็จะใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะครับง่ายๆนะครับคนน้ำตาลทรายให้กระจายทั่วๆนะครับส่วนประกอบต่อไปจะเป็นส่วนประกอบของเหลวครับของเหลวที่เราใช้ก็จะมีไข่ไก่นะครับซึ่งเราจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟอง2 ฟองครับผมตอกลงไปเลยนะครับเนยละลายซึ่งเราสามารถละลายในหม้อหรือว่าในไมโครเวฟก็ได้นะครับใส่ลงไปผสมกันครับแล้วก็ตี2 อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนครับเข้ากันดีแล้วนะครับเราถึงค่อยใส่นมตามลงไปครับนมเราใช้ทั้งหมด450 มิลลิลิตรครับผมแต่ก่อนที่จะนำมาผสมกันเราเตรียมกระทะก่อนนะครับเพื่อความสะดวกสบายเนี่ยเราใช้กระทะแบบนอนสติ๊กนะครับจะได้ไม่ติดนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเราจะใช้กระทะเหล็กหรือกระทะที่ทำจากวัสดุอย่างอื่นขอให้ทานน้ำมันทั่วๆและอุ่นให้ร้อนดีก่อนที่จะใส่ส่วนผสมลงไปนะครับที่มาของชื่อแพนเค้กนะครับง่ายมากเลยแพนแปลว่ากระทะเค้กก็คือตัวเนื้อเค้กเขาก็เปรียบเสมือนกับขนมเค้กที่ทำในกระทะนั่นเองนะครับวิธีการผสมแป้งแพนเค้กนะครับเทคนิคที่ดีก็คือว่าเราอย่าผสมจนละเอียดเกินไปเพราะฉะนั้นขั้นตอนของการผสมกันเนี่ยไม่ควรทำในเครื่องปั่นน้ำหรืออะไรที่จะออกมาเนียนเกินไปเพราะเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะต้องไม่ข้นมากเกินไปหรือเรียกว่าไม่โอเวอร์มิกซ์ตัวแป้งโดของเขานะครับเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะกระทะของผมร้อนดีแล้วผมจะใส่ของเหลวลงไปเลยครับคนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับแล้วก็เทลงไปรวดเดียวเลยครับคนให้ส่วนประกอบทั้งหมดนะครับเข้ากันดีครับเมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับพอเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคนมากเกินไปเนื้อแพนเค้กที่เราได้เนี่ยครับจะออกมาเหนียวนะฮะแล้วก็ไม่นุ่มครับสิ่งต่อมาที่เราจะเตรียมนะฮะเราก็เตรียมตะแกรงเล็กๆเอาไว้พักตัวแพนเค้กที่เราทำเสร็จนะครับเวลาที่เราจะทำเราก็พยายามทำทุกชิ้นให้มีขนาดที่เท่ากันนะครับหย่อนลงตรงกลางครับผมเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าแพนเค้กของเราเนี่ย
พร้อมที่จะกลับด้านแล้วให้สังเกตฟองอากาศด้านบนนะครับฟองอากาศนะครับก็จะมาจากผงฟูที่อยู่ในส่วนผสมทำปฏิกิริยากับความร้อนนะครับแล้วพอผิวของเขาเริ่มที่จะแห้งนะครับเราก็พร้อมที่จะกลับด้านได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้เยอะแยะมากมายฮะเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าส่วนมากนะครับเขาก็จะรับประทานกับเนยดีๆสักก้อนหนึ่งนะครับไม่ต้องกับอะไรมากมายครับน้ำผึ้งเมเปิลไซรัปช็อกโกแลตซอสอะไรก็ได้นะครับตามใจเราครับทำให้เช้าของเรามีค่าขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นแพนเค้กในรูปแบบแรกที่ผมนำมาฝากนะครับกับแพนเค้กสไตล์อเมริกันครับถ้าบังเอิญว่าคุณเป็นคนชอบทำอาหารญี่ปุ่นหรือว่าทำขนมครกนะครับแล้วก็มีเตาแบบนี้นะฮะเป็นเตาที่ใช้ทำทาโกยากิหรือว่าขนมครกแบบญี่ปุ่นนะครับเราสามารถนำแป้งแพนเค้กตัวเดียวกันแพนเค้กสไตล์อเมริกันแบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับมาดัดแปลงเป็นขนมที่มีกลิ่นอายของโดรายากิครับปกติแล้วโดรายากิเนี่ยนะครับแป้งเขาจะคล้ายกับแป้งแพนเค้กแต่เขาจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งอยู่ในนั้นนะครับซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามาราดตอนหลังนะครับเอาแล้วล่ะผมจะใช้เตาเจ้าทาโกยากิเนี่ยนะฮะมาดัดแปลงในการทำแพนเค้กยากินะครับแต่ส่วนประกอบนะครับอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วแดงกวนนะครับเอาแล้วล่ะครับก่อนอื่นเราก็ต้องอุ่นกระทะให้ร้อนๆดีก่อนนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเตาแก๊สนะครับเพื่อการกระจายความร้อนที่ทั่วถึงแล้วก็หล่อให้เจ้ากระทะซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยร้อนดีครับหลังจากนั้นนะครับเราต้องมีแปรงที่ทาน้ำมันนะฮะถ้าเราไม่มีเนี่ยก็เอาทิชชู่ได้นะครับน้ำมันเนี่ยแค่หมาดๆนะครับอย่าไปเยอะมากนะครับแล้วก็ทาลงไปครับแป้งตัวเดิมแต่ผมจะเปลี่ยนภาชนะนิดนึงเพื่อให้หยอดได้ง่ายๆนะครับถั่วแดงกวนไม่ต้องกวนเองให้เสียเวลานะครับซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยครับเป็นกระป๋องของญี่ปุ่นครับเราหยอดแป้งลงไปนะฮะในกระทะที่ร้อนดีนะครับใส่ถั่วแดงนะครับก็หยอดลงไปตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็กลิ้งนะครับค่อยๆใช้ไม้เขี่ยนะฮะแล้วก็กลิ้งเจ้าแพนเค้กยากิของเราไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็เสิร์ฟลงบนจานสวยๆนะครับออกมาหน้าตาเผินๆนะฮะดูแบบไม่สังเกตนะครับก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นทาโกยากิหรือเปล่าแต่ถ้าเผื่อสมมุติเรากัดเข้าไปถึงไส้ข้างในแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าโอ้ไม่ใช่อย่างแน่นอนครับลองมาดูนะฮะว่าไส้ข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับสมมุติเราหยิบขึ้นมาแล้วเราลองบีดูนะครับเขาก็จะเป็นแป้งแพนเค้กนะครับนุ่มๆซึ่งด้านในมีไส้ของถั่วแดงกวนแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเอาละครับผมจัดลงในจานให้สวยงามนะครับในเวลาเสิร์ฟผมจะราดน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่เราประยุกต์โดยใช้แป้งแพนเค้กแบบสไตล์อเมริกันมาทำนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าแพนเค้กยากิครับเมื่อสักครู่นะครับเราได้ทำแพนเค้กสไตล์อเมริกันไปแล้วต่อมาเราจะทำวัฟเฟิลซึ่งเป็นสไตล์อเมริกันเช่นเดียวกันนะครับในการทำวัฟเฟิลนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือเครื่องทำวัฟเฟิลครับเครื่องทำวัฟเฟิลเดี๋ยวนี้หาไม่ยากนะครับมีทั่วไปเลยนะครับส่วนประกอบของแป้งแพนเค้กแล้วก็แป้งวัฟเฟิลนะครับสไตล์อเมริกันแทบจะเหมือนกันเลยครับแป้งสาลีผงฟูน้ำตาล
สิ่งที่แตกต่างนะครับก็จะมีเพียงแต่นมครับซึ่งนมเนี่ยเราถือว่าเป็นของเหลวเนื้อวัฟเฟิลเนี่ยจะค่อนข้างมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าดังนั้นเราจะลดส่วนประกอบของนมลงเล็กน้อยนะครับตัวไขมันเนี่ยในตัวของวัฟเฟิลเนี่ยครับเราจะใช้เยอะกว่าในตัวของแพนเค้กนะครับเพราะว่าตัวไขมันเนี่ยจะช่วยทำให้วัฟเฟิลของเราไม่ติดพิมพ์วัฟเฟิลครับและตัวไขมันจากการที่เราใช้เนยละลายผมเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันรำข้าวแทนครับไข่เราจะใช้2ฟองเท่ากันนะครับแต่ผมจะเพิ่มไข่ขาวมาอีก1ฟองครับในการทำวัฟเฟิลนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาส่วนประกอบของแห้งมารวมกันก่อนก็มีแป้งมีผงฟูมีเกลือแล้วก็นำไปร่อนครับตอนที่เราทำแพนเค้กนะครับเราจะใส่น้ำตาลรวมไปกับของแห้งแต่วัฟเฟิลไม่ได้ครับเราจะแยกน้ำตาลไว้ก่อนนะครับสำหรับส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับเราจะมีนมนะครับเรามีน้ำมันใส่รวมกันไว้ได้เลยครับผมสิ่งต่อมานะครับที่แตกต่างกันทำให้วัฟเฟิลของเราฟูก็คือการแยกไข่แดงไข่ขาวนั่นเองครับไข่ขาวเนี่ยนะฮะเราใช้เยอะกว่าไข่แดงนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องเพิ่มไข่ขาวมาอีกฟองหนึ่งนะครับส่วนไข่แดงใส่ลงในส่วนผสมนมได้เลยครับเอาละครับตรงนี้ไข่ขาว2ฟองไม่พอครับเราใส่เพิ่มลงไปอีก1ฟองนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่ส่วนประกอบของเหลวตรงนี้ลงไปในส่วนประกอบของแป้งครับคนให้เข้ากันนะครับส่วนประกอบจะออกมาคล้ายๆกับแพนเค้กนะฮะแต่จะเหนียวกว่าเล็กน้อยครับไข่ขาวนะครับที่เราแยกไว้เราจะมาตีให้ขึ้นฟูครับหลังจากเราตีสักประมาณ1นาทีนะครับจะมีลักษณะเป็นฟองนะฮะเราค่อยเอาน้ำตาลครับที่เราไม่ได้ใส่ลงไปตอนแรกเนี่ยนะครับมาใส่ตอนนี้ครับโรยลงไปก่อนครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ตีต่อครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ที่เหลือลงไปครับตีต่อครับผมจนเราได้เมอแรงที่มีลักษณะขาวและเงาดีครับใช้ได้แล้วนะครับนี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาส่วนประกอบทั้ง2ส่วนมาผสมกันครับตัวไข่ขาวก็จะช่วยทำให้ส่วนประกอบของวัฟเฟิลของเราเนี่ยครับมีความเบาขึ้นครับหลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับเราจะต้องตะล่อมครับการตะล่อมก็คือการคนไม่รุนแรงนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้วัฟเฟิลสไตล์อเมริกันนะครับมีความเบานุ่มกว่าแพนเค้กครับจุดที่ต้องระวังของตัวแป้งวัฟเฟิลสไตล์อเมริกันนะครับก็คือว่าเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเก็บได้ไม่นานนะครับอย่างมากก็สัก2ชั่วโมงนะครับเราควรจะใช้เลยเพราะว่าไข่ขาวมันจะฝ่อนะฮะตอนนี้เครื่องทำวัฟเฟิลร้อนแล้วนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องทาน้ำมันหรืออะไรบนเครื่องเลยนะครับเพราะว่าในส่วนประกอบของเราเนี่ยมีน้ำมันอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วครับตักลงไปตรงกลางนะฮะที่เหลือเนี่ยครับไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วเราไม่ต้องมาคอยกลับด้านอะไรให้เสียเวลาก็แค่ปิดเครื่องแล้วก็ให้เครื่องวัฟเฟิลทำงานไปครับประมาณ1นาทีครับฟุบสีสวยไหมล่ะแล้วก็ฟูนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะกรอบดีทีเดียวนะครับเวลาที่เราเอาออกจากเครื่องเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะวางบนตะแกรงครับถ้าเราวางบนจานเรียบๆเนี่ยเขาจะไม่มีที่ระบายความร้อนแล้วเขาจะไม่กรอบนะครับขนมวัฟเฟิลนะครับก็จะมีคนชอบถามอยู่เรื่อยว่าทำไมวัฟเฟิลจะต้องมีรูจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรารับประทานวัฟเฟิลส่วนมากจะสังเกตไหมครับว่าเราจะทานกับซอสประเภทใดประเภทหนึ่งช็อกโกแลตซอสน้ำหวานเมเปิลไซรัปช่องพวกนี้แหละครับเป็นช่องที่เอาไว้เก็บกักตัวซอสเวลาที่เราราดลงไปทำให้คนที่ชอบทานซอสเนี่ยครับได้รับประทานซอสอย่างจุใจมากยิ่งขึ้นอีกครับและสำหรับวัฟเฟิลนะครับเราสามารถมาแปลงเป็นวัฟเฟิลรสต่างๆได้ครับคนจะใช้วัฟเฟิลสูตรนี้มาแปลงโดยทำเป็นรสชาติของช็อกโกแลตครับเราสามารถทำช็อกโกแลตวัฟเฟิลนะครับโดยเปลี่ยนส่วนประกอบแค่บางชนิดครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนมีดังนี้ครับผมลดแป้งสาลีอเนกประสงค์ลง25 กรัมนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยผงโกโก้ครับผงฟู1ช้อนโต๊ะลดลงเหลือแค่2ช้อนชาแล้วก็แทนที่ด้วยเบกกิ้งโซดา1ช้อนชาครับไข่ไก่นะครับเราเปลี่ยนมาเป็นไข่ไก่ทั้งฟอง3ฟองครับ
และเช่นเดียวกันนะครับสำหรับช็อกโกแลตวัฟเฟิลเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนส่วนผสมอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อทำให้เป็น Red Velvet Waffle ได้ด้วยครับส่วนประกอบเหมือนกับช็อกโกแลตวัฟเฟิลทุกอย่างครับแต่เราเปลี่ยนจากนมมาเป็นบัตเตอร์มิลค์340มิลลิลิตรแล้วเราก็เพิ่มสีแดงเข้าไป2ช้อนชาและนี่ก็คืออเมริกันวัฟเฟิลใน3รสชาตินะครับแบบ Plain Original แบบช็อกโกแลตแล้วก็แบบ Red Velvet นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่นิยมรับประทานกันก็คือวัฟเฟิลกับไอศครีมแล้วเราก็อาจจะตกแต่งด้วยผลไม้ที่เราชอบมีซอสช็อกโกแลตอีกเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่1ครับหรือสำหรับคนที่ชอบกล้วยหอมนะครับเราก็อาจจะเสิร์ฟกับช็อกโกแลตวัฟเฟิลนะครับแล้วก็ครีมง่ายๆแล้วก็มีคาราเมลครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความหวานง่ายๆนะครับน้ำตาลไอซิ่งอย่างเดียวก็อาจจะเพียงพอนะครับและนี่ก็คืออเมริกันวัฟเฟิลใน3รูปแบบ3รสชาติที่ผมนำมาฝากครับนอกจากวัฟเฟิลสไตล์อเมริกันแล้วนะครับตอนนี้เราข้ามทวีปนิดหนึ่งเราจะทำวัฟเฟิลสไตล์ฝรั่งเศสครับวัฟเฟิลแบบฝรั่งเศสนะครับจะแตกต่างกับแบบอเมริกันแบบนี้เนื้อจะแน่นนิดหนึ่งนะครับจะมีลักษณะคล้ายแป้งชูของตัวชูครีมหรือเอแคร์นั่นเองนะครับและวิธีการทำก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับสำหรับวัฟเฟิลตัวนี้นะครับจะไม่มีความหวานไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาลเลยดังนั้นเวลาที่เขารับประทานก็มักจะโรยไอซิ่งหรือว่าราดน้ำผึ้งราดไซรัปเยอะๆนะครับหรือสามารถนำมารับประทานประกอบกับของคาวก็ได้เช่นเดียวกันครับวิธีการทำไม่ยากครับผมมีนมนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นนมส่วนแรกเราใส่ลงในหม้อเลยครับแล้วก็นำไปต้มนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปครับผมแล้วก็ตามด้วยเนยครับแล้วก็คอยให้เนยของเราละลายดีแล้วก็นมเนี่ยร้อนจัดครับสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด4ฟองครับตอกใส่ชามไว้ได้เลยแล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันนะครับใส่นมอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนมส่วนที่2นั่นเองลงไปครับตามด้วยวิปครีมนะครับสุดท้ายแต่งกลิ่นให้หอมนิดนึงนะครับด้วยวานิลาครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับกลับมาที่ส่วนประกอบนมของเรานะครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วก็เนยละลายดีแล้วครับผมก็จะปิดไฟนะครับยกออกจากความร้อนหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่แป้งลงไปครับอันนี้เป็นแป้งขนมปังนะครับแล้วก็เอาช้อนไม้เนี่ยครับคนให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนครับหลังจากที่แป้งจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับเพื่อเป็นการลดความร้อนผมจะถ่ายมาใส่ชามผสมอีกใบหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ความร้อนเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วครับแล้วเราก็คนให้คลายความร้อนเล็กน้อยนะครับเพราะถ้ายังร้อนเกินไปเราใส่ส่วนประกอบของไข่ลงไปเนี่ยนะครับมันจะสุกครับพอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับผมจะใส่ส่วนประกอบของไข่ลงไปก่อนครับทีละเล็กน้อยให้เขาคลายตัวนิดหนึ่งนอกจากคลายตัวแล้วอุณหภูมิก็ยังจะหล่นลงด้วยนะครับใส่จนหมดนะครับผมส่วนผสมเนี่ยนะฮะตัวแป้งจะออกมาไม่ได้ข้นถึงขนาดชูเพสทรีนะครับเขาจะเหลวกว่าครับเหลวประมาณนี้ฮะตอนนี้เราก็วอร์มตัวเครื่องทำวัฟเฟิลให้ร้อนดีนะครับตักแป้งใส่ลงไปครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะคล้ายกับแป้งชูแป้งเอแคร์นะครับส่วนมากเวลาที่เรารับประทานเนี่ยเราจะราดน้ำหวานหรือราดไซรัปค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวแป้งไม่มีความหวานนะครับหรือนอกจากการที่เราจะรับประทานเป็นของหวานแล้วเรายังสามารถดัดแปลงมาทำเป็นเมนูคาวได้ด้วยครับมาดูกันครับหน้าตาคนละแบบกันเลยนะฮะเนื้อก็จะหนึบๆนิดหนึ่งนะครับ เอาแล้วล่ะเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้นะครับว่าวัฟเฟิลสูตรนี้เราสามารถนำมาแปลงให้เป็นแบบรสชาติอีกแบบหนึ่งเพื่อรับประทานเป็นเมนูคาวได้ด้วยผมจะทำวัฟเฟิลสูตรนี้เป็น
พาเมซานวัฟเฟิลครับง่ายๆครับเราใช้พาเมซานแบบนี้นะฮะที่เราทานกับพาสต้านะครับขูดลงไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับก็ใส่แป้งตามลงไปครับแล้วก็ขูดพาเมซานเพิ่มลงไปอีกด้านบนครับเวลาที่พาเมซานโดนความร้อนนะครับเขาจะแห้งแล้วก็กรอบนะครับแล้วก็จะมีความหอมมากทีเดียวซึ่งวันนี้ผมจะเสิร์ฟพาเมซานวัฟเฟิลกับไก่ทอดแล้วก็เมเปิลไซรัปนะครับฟึบมาดูสีดีกว่าว้าวสีสวยมากทีเดียวนะครับและนี่ก็เป็น French Waffle หรือ Waffle แบบฝรั่งเศสนะครับใน2รูปแบบที่ผมนำมาฝากแบบ plain กับอีกแบบหนึ่งพาเมซานรับประทานคู่กับไก่ทอดและก็เมเปิลไซรัปครับและนี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดนะครับที่เรานำมาเสนอในวันนี้ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไปดัดแปลงสร้างสรรค์ให้เป็นเมนูได้เยอะแยะมากมายครับกับเรื่องราวของแพนเค้กและวอฟเฟิลใน My Cooking School 101 ครับและสำหรับเอกสารคู่มือการเรียนของบทเรียนในวันนี้คุณสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ที่นี่ครับ